เช้าวันที่ 13 กุมภาพันธ์ผมตื่นขึ้นมาอีกครั้งทุกอย่างเหมือนถูกรีเซ็ตใหม่เมื่อผมหายไปจากจักรวาลและเมื่อใครก็ไม่รู้พาผมกลับมาอีกครั้งผมมีชีวิตใหม่ขอบคุณนะยังมาทูตคิวปิด6-7 วันแล้ว นายจะไปไหนต่อ ผมไม่รู้ ผมอยากให้นายมีความสุข แล้วนายล่ะ ผมอยากให้นายมีความสุขบ้างคิวหลบมาอยู่นี่เองกำลังหาทางสื่อสารกับอะไรข้างบนอยู่เหรอมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ ไม่เหมือนในหนังหรอกเหรอนี่ถ้าผมไม่เจอกับตัวเอง ก็คงคิดว่ามีแต่ในหนังนี่ตอนเด็กๆนายชอบหนังเรื่องไหนมากที่สุด ผมไม่ค่อยได้ดูหนังอะ นายคงเป็นเด็กที่แปลกแล้วนายทำอะไร มองฟ้า มองดาว โรแมนติกแต่เด็ก ใครว่า ไม่มีอะไรให้ดูต่างหาก ผมก็เลยเริ่มมองฟ้า มองดาว แล้วก็สนใจในระบบสุริยะจักรวาล อยากหาคำตอบให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง อยากรู้ว่าเราอยู่บนโลกนี้ จักรวาลนี้ยังไง เราได้คำตอบไหม เอาล่ะถ้างั้น นายจะเล่านิทานให้ผมฟังได้หรือยัง ผม เล่าเถอะ มันก็แค่นิทานไม่ใช่เหรอ แค่เรื่องโกหก กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเขาเกิดในจังหวัดที่ห่างไกลจากที่นี่มากมาย แม่เขาจากไปตั้งแต่เขายังไม่ขึ้นป .6 พ่อเขาเป็นเกษตรกร เขาอยู่กับพ่อในบ้านไร่ที่มีภูเขาและพื้นดินกว้างไกลสุดสายตา เขาไม่เคยต้องจับเจาะเสียม ไม่เคยต้องเก็บเกี่ยวพืชผล พ่อไม่เคยให้เขาต้องลำบากเลย แค่สิ่งเดียวที่เขาต้องทำคือตื่นแต่เช้ามืด นั่งรถจากหมู่บ้านไปโรงเรียนประจำจังหวัดที่อยู่ไกลออกไปเกือบ2 ชั่วโมงมองหนาวในยามเช้า แสงแรกของตะวัน คือสิ่งที่เขาคุ้นเคยดี ฟังดูน่าสบายกว่าชีวิตในกรุงตั้งเยอะ ได้เห็นธรรมชาติ คนเราเคยเห็นค่าของสิ่งที่มีอยู่ที่ไหนกันล่ะ เด็กหนุ่มคนนั้นก็เหมือนกัน เขาใฝ่ฝันว่าสักวันเขาจะไปจากที่นี่ ไปมีชีวิตที่ไม่ต้องนั่งรถ2 ชั่วโมงเพื่อโรงเรียนดีๆ โรงพยาบาลดีๆ หรืออะไรดีๆ อีกมากมาย ที่กระจุกตัวอยู่ที่อื่น ที่ไม่ใช่บ้านเขา เขาอยากเข้าไปอยู่กรุงเทพเหรอ ไม่ เขาฝันไกลกว่านั้น โชคดีที่เขาเรียนเก่ง เขาสอบได้ที่1ของสาย ของชั้นปีของจังหวัด เขาอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ พอเขาอยู่ชั้นม .6
คุณครูทุกคนเชื่อว่าเขาจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศ คณะที่คะแนนสูงที่สุดของประเทศได้แน่ ค่านิยม ๆ ใช่ ค่านิยมหล่อหลอมให้หลายคนเป็นอย่างนั้น แต่เขาเป็นยิ่งกว่านั้น ยังไง เขาต้องการสอบชิงทุนเพื่อไปเรียนต่อเมืองนอก เขาอ่านหนังสือยังหนักดึกดื่นค่อนคืน เขาไม่มีโอกาสไปเรียนพิเศษ ไม่มีโอกาสไปติวเหมือนคนที่โอกาสเหล่านี้อยู่ใกล้แค่เอื้อม เขาจึงต้องพยายามมากขึ้นหลายเท่าและในที่สุด เขาก็ทำสำเร็จ พ่อดีใจมาก พ่ออวดไปทั่วหมู่บ้าน พ่อกำเงินพาเขาเข้าไปในตัวจังหวัด ไปซื้อเสื้อผ้าเครื่องใช้กระเป๋าเดินทางอย่างดีที่สุด เขามีความสุขมาก 4 ปีที่เขาจากหมู่บ้านในสายหมอกไปสู่เมืองที่หนาวเย็นมีแต่หิมะ เขาได้ฟังแค่เสียงพ่อผ่านทางโทรศัพท์ ลูกสบายดีไหม พักผ่อนบ้างนะ อย่าหักโหมเกินไป ดูแลสุขภาพด้วย แล้วลงท้ายด้วย พ่อรออยู่นะ แต่เขาก็รีบตัดบทการสนทนาทุกครั้ง ผมมีสอบนะพ่อ โปรเจกต์นี้ผมยังไม่เสร็จเลยพ่อ ผมไปอ่านหนังสือก่อนนะพ่อ ปิดเทอมนี้ผมอยู่ช่วยงานอาจารย์นะพ่อ เป็นอย่างนั้นจนเขาเรียนจบ เขาคงเป็นคนที่มุ่งมั่นมาก เขาคงตั้งเป้าหมายไว้สูงมาก สูงมาก จนเขาเองก็ไม่รู้ว่าสูงแค่ไหน เพราะเขาคิดแต่เพียงว่ายังสูงไม่พอ แค่นี้ยังไม่พอ อีคาลัส อะไรนะ ใคร อีคาลัส เขาบินขึ้นไปจนใกล้ดวงอาทิตย์ จนปีกขี้ผึ้งเขาละลาย แล้วนี่ผมอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ปีกของผมจะละลายไหมเนี่ย ยังหรอก ยังรอต่อเถอะ เขาเรียนจบ เขาได้รับการเสนอทุนให้ไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นไปอีก และได้โอกาสทำงานไปเป็นผู้ช่วยวิจัยให้กับอาจารย์ เขาต้องเลือกว่าจะกลับบ้าน หรือจะคว้าโอกาสนั้นไว้ เขาเลือกคว้าโอกาสนั้น แน่นอน โอกาสนั้นจะนำไปสู่โอกาสต่อๆไป เขาคิดเพียงแค่นั้น เขาบอกกับพ่อว่า เขาจะยังไม่กลับ เขาต้องไปไกลกว่านั้นอีก สูงกว่านั้นอีก พ่อเขาว่าไง พ่อเขาบอกว่า ไปเถอะลูก ไปให้ไกลที่สุด สูงที่สุด เท่าที่ตัวเองจะไปถึงได้ ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อ เขาไขว่คว้าหาโอกาสในชีวิต แต่ไม่รู้เลยว่า โอกาสที่เขาจะได้อยู่กับพ่อ มันน้อยลงทุกทีทุกที เกิดอะไรขึ้น วันหนึ่ง เขาก็ได้รับโทรศัพท์ เบอร์นั้นคือเบอร์ของพ่อเขา แต่ไม่ใช่พ่อเขา ญาติห่างๆเขาโทรมาบอกว่า พ่อเขาป่วยหนัก อยู่ในโรงพยาบาล พ่อไม่ยอมให้ใครบอกเขา เพราะกลัวเขาจะกังวล แต่ที่ญาติตัดสินใจโทรมาก็เพราะพ่อคงอยู่ได้อีกไม่นาน นั่นแหละ เขาถึงได้ตัดสินใจกลับบ้าน หลังจากที่เขาจากไปถึง7 ปี ถ้าพ่อเขาไม่ป่วย เขาคงไม่คิดจะกลับมา เขารีบไปโรงพยาบาลทันทีที่เขากลับมาถึง เขาเปิดประตูเข้าไป พ่อเขาหันมายิ้มให้อย่างดีใจ
แปลกใจ แต่พ่อของเขาดูช่างอ่อนแรงเหลือเกิน นมอุ่นๆสักแก้ว ขอบคุณ วันนี้มาแปลก ดื่มนมแทนที่จะเป็นเหล้าหรือไวน์ ผมไม่อยากโทษว่าทุกอย่างที่ผมเห็นนี่เป็นฤทธิ์ของเรานะ แล้วก็ แล้วก็อะไร ผมอยากดูแลนาย จำได้ไหม คืนแรกที่เราพบกัน นายเมามาก ใช่ ดอกไม้ทำให้เมาเหล้าทำให้เห็นความจริง ปัญญาคนอกหักชัด ตอนนี้นายไม่ได้อกหักแล้ว ผมดีใจนะ ๆ เหมือนผมฟื้นขึ้นมาจากความเมามาย แต่จินตนาการยังคงไม่หายไปไหน นั่งกดละครเรื่องอะไร ผมแต่งขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เอาล่ะ ผมอยากฟังนิทานของนายต่อแล้ว เด็กหนุ่มกอดพ่อของเขาร้องไห้ เขาบอกกับพ่อว่าพ่อต้องหาย พ่อเขายังมีแรงบ่นว่าใครนะช่างแอบไปบอกข่าวนี้กับเขาทำให้เขาต้องทิ้งงานกลับมา แล้ววันนั้น เขาก็ได้ฟังจากปากของหมอ โรคร้ายของพ่อ มาถึงขั้นที่ไม่มีทางรักษาได้แล้ว เวลาของพ่อ เหลืออีกไม่นานพ่อขอร้องหมอ ให้หมอช่วยชีวิตพ่อเขาด้วย ช่วยหาทางรักษา ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม จะต้องเสียเงินเท่าไหร่หรือจะต้องแลกด้วยอะไร เขายอมทุกอย่างแต่ความจริงก็คือ ไม่มีทาง เขาเพิ่งคิดได้ตอนนั้นว่า เขาเลือกที่จะคอยคว้าหาโอกาสเพื่อชีวิตที่ดีจนหลงลืมไปว่ายังมีใครอีกคนหนึ่งที่รอเขาอยู่และเวลาของเขาคนนั้น ก็เหลือน้อยลงทุกทีทุกที นี่เขากำลังจะเสียโอกาสที่มีค่าที่สุดไปงั้นเหรอ โอกาส ที่เขาจะได้ใช้เวลากับคนที่รักเขาที่สุด เขากำลังจะเสียโอกาสนั้นไปงั้นเหรอ เขาเฝ้าครุ่นคิด เขายังไม่อยากยอมแพ้ เขายังมีความหวัง หมอคนนั้นรักษาไม่ได้ ก็อาจจะมีหมอเก่งๆคนอื่นๆสินะ
กลางดึกคืนนั้น ขณะที่เขากำลังนั่งคิดอะไรฟุ้งซ่านเขาก็เห็นมีใครคนหนึ่งเปิดประตูออกมาจากห้องของพ่อเขา คงเป็นหมอเวรดึก เขาอยากคุยกับหมอ อยากถามอาการของพ่อ เขารีบตามหมอไป เขาวิ่งตาม แต่ตามเท่าไหร่ก็ตามไม่ทัน และในที่สุด เขาหยุดรออยู่ตรงนั้น หมอครับ หมอครับ เขาไม่ใช่หมอ เขาเป็นใคร เขาบอกว่าเขาเป็นยมทูต แต่เป็นยมทูตที่ให้พรได้ เขาเป็นยมทูตคิวปิดเหมือนนายเหรอ ใช่ แต่มีกติกาต่างกัน ยังไง เขาสัญญาว่า พ่อของเด็กหนุ่มคนนั้นจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีก ถ้าเด็กหนุ่มคนนั้นเลือกเป่าเทียน1 ใน 2 เล่มนั้นให้ดับลง ก็กติกาง่ายๆนี่ แค่เป่าเทียน มันไม่ใช่เทียนธรรมดานะสิ แต่เป็นเทียนแห่งชีวิต เทียนแห่งชีวิต ใช่ ชีวิตของใครอีก2 คนที่จะต้องเลือกเป่าให้ดับลงคนหนึ่ง เพื่อพ่อเขาจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกวันหนึ่ง แค่วันเดียว แค่วันเดียว แต่นายรู้ไหมว่ามันมีความหมายมากแค่ไหน อย่าว่าแต่วันเดียวเลย ต่อให้แค่ชั่วโมงเดียวนาทีเดียวเขาก็ยอมแลกด้วยทุกอย่าง นายน่าจะเข้าใจดีนะ แล้ว เทียน2 เล่มนั้นเป็นใคร เล่ม 1เป็นชื่อของคนที่รู้จัก ส่วนอีกเล่ม 1เป็นชื่อของใครที่ไม่รู้จัก ถ้าเป็นนายอะนายจะเลือกเป่าเล่มไหน มันไม่รู้จัก ใครก็ต้องคิดแบบนั้น แต่พอเข้าจริง ชื่อคนรู้จักที่เขาเห็นที่เชิงเทียนนั่นทำให้เขาต้องเปลี่ยนความคิด หมอครับ หมอ ทำไม มันเป็นชื่อของใคร หมอที่รักษาพ่อเขาน่ะสิ หมอที่บอกว่าหมดทางรักษา หมอที่ดูแลพ่อเขามาตลอด ตอนแรกที่คนพบ หมอบอกกับพ่อเขาว่าไม่เป็นอะไร ไม่น่าจะใช่ แต่แล้ว เขาก็เลย ใช่ เขาเป่าเทียนชีวิตของหมอนั่นโดยไม่ลังเลเลย แล้วเป็นยังไงต่อ วันรุ่งขึ้น พ่อเขาก็มีอาการดีขึ้นเหมือนปาฏิหาริย์ส่วนหมอสมพงษ์ประสบอุบัติเหตุ ตายกระทันหัน โหดว่ะ แล้วพอตกดึก อาการของพ่อเขาก็แย่ลงไปอีก เหมือนพลังที่แลกมาจากชีวิตนั้นหมดลงไปทุกที
แล้วเขาก็โผล่ขึ้นมาอีกพร้อมเทียนแห่งชีวิตอีก2 เล่ม เล่มหนึ่งคือคนรู้จัก อีกเล่มหนึ่งคือคนแปลกหน้า เหมือนเดิม ใช่ เหมือนเดิม กติกาเดิม แล้วเขาก็คิดว่าเขาจะเป่าเทียนชีวิตของคนแปลกหน้า แต่เขาก็ต้องเปลี่ยนใจทุกที เพราะคืนแล้วคืนเล่า ชื่อของคนที่เขารู้จักนั้นล้วนเป็นชื่อที่เขาอยากให้หายไปจากโลกนี้ ผมว่า นี่ไม่ใช่แค่โหดเฉยๆ แต่โคตรโหดเลยว่ะ ลองได้ฆ่าใครสักครั้งแล้ว ครั้งต่อๆไปมันก็ง่ายขึ้นง่ายขึ้น จริงไหม แล้ว พ่อเขาเป็นไงบ้าง เหมือนเดิม ดีขึ้นในตอนเช้า พร้อมกับข่าวการตายของคนที่ถูกเป่าเทียนชีวิตให้ดับไป หลังจากนั้นก็ค่อยๆอ่อนแรงลง จนใกล้เที่ยงคืน จนกว่าจะได้อีกชีวิตหนึ่งมาทดแทน มาต่อชีวิตให้อยู่ไปได้อีกวันหนึ่ง ทรมาน ใช่ ทรมานเขาเองก็ทรมานใจที่เห็นพ่อทรมาน จนผ่านมาจะครบ7 วัน วันรุ่งขึ้นจะเป็นวันฮาโลวีนพอดี พ่อบอกกับเขาว่า พ่อมีความสุข ที่ได้เห็นเขาประสบความสำเร็จ พ่อดีใจ ที่ได้มีโอกาสเห็นเขากลับมาแต่อย่ายื้อพ่อต่อไปเลยนะ ความตายไม่ได้โหดร้ายหรอก ความตายปานนี้เราเสมอ พ่อไม่มีอะไรติดค้างกับชีวิตนี้อีกแล้ว พ่อพอแล้ว นายโอเคไหม นายจะไม่เล่าต่อแล้วก็ได้นะ นายจะหยุดแค่นี้แล้วก็ได้นะ ผมไม่เป็นอะไร ผมจะเล่า ตอนนี้ผมอยากเล่าแล้ว มันกำลังจะถึงตอนสำคัญ คืนนั้นมีลมแรงขณะที่เขากำลังครุ่นคิดตัดสินใจยมทูตก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมยื่นเทียนแห่งชีวิตอีก2 เล่มให้เหมือนเคย เล่มหนึ่งเป็นชื่อของใครที่ไม่รู้จัก ส่วนอีกเล่มหนึ่งเป็นชื่อของพ่อเขาเอง เมื่อนาทีนั้นมาถึง มันกลับยากที่จะตัดสินใจ เขาไม่อยากให้พ่อต้องทรมานอีกต่อไป แต่เขาก็ไม่อยากเป็นคนเป่าเทียนชีวิตของพ่อเขา แล้วทันใดนั้น ลมก็พัดเทียนอีกเล่มหนึ่งที่เป็นชื่อของคนอื่นดับไปต่อหน้าต่อตา เด็กหนุ่มคนนั้น ตัดสินใจใช้เทียนชีวิตของพ่อเขา มาจุดเทียนอีกเล่มหนึ่งที่ดับไปนั้นให้ติดขึ้นมาใหม่ ก่อนที่จะเป่าเทียนชีวิตของพ่อให้ดับลง แล้วพ่อเขาก็จากไป ไม่ทรมานอีกต่อไป พ่อยิ้มน้อยๆอย่างหมดห่วง แล้วอีกชีวิตหนึ่งนั่น
เขาก็จะได้กลับมาอีกครั้ง เพื่อเรียนรู้ความจริงของโลกนี้ต่อไป นายจำชื่อนั้นได้ไหม ผมจำไม่ได้ แล้วนิทานก็จบลง สอนให้รู้ว่า เราไม่อาจหยุดยั้งความตาย ไม่ใช่ ไม่ได้จบแค่นั้น เกิดอะไรขึ้นกับเด็กหนุ่มคนนั้นเหรอ หลังจากที่พ่อเขาตาย เขาวุ่นวายจัดการงานศพ พอทุกอย่างผ่านไป เขาถึงได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง เขาเสียใจมาก เขาโทษตัวเองที่เขาทิ้งพ่อไป แล้วเขายังเรียกร้องโอกาส โดยไม่คิดสักนิดว่ามันเป็นความผิดของตัวเขาเอง เขาไม่ได้กลับไปเมืองนอกเหรอ ไม่ ผมหมดกำลังใจที่จะทำอะไร ผมหมดกำลังใจ ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป เขาไม่ได้กลับไปเมืองนอกเหรอ ไม่ ผมหมดกำลังใจที่จะทำอะไร ผมหมดกำลังใจ ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปคืนนั้น พระจันทร์เต็มดวง เขาเดินลงไปในสายน้ำที่ไหลผ่านหมู่บ้านกลางสายหมอกนั้น ลึกลงไป ลึกลงไป แล้วภาพต่างๆในอดีตก็ย้อนกลับเข้ามาเหมือนฉายหนัง มันเร็วมาก เร็วเหลือเกินแล้วในที่สุด ทุกอย่างก็มืดดับลง มืดสนิท ยาวนาน แล้วต่อจากนั้น จบแค่นั้น จบแค่นั้นจริง ๆ เหรอ จบแค่นั้น ผมเล่าได้เท่านั้น ขอบคุณ ขอบคุณมาก แค่นี้ก็พอแล้ว ขอบคุณที่เล่านิทานให้ผมฟัง ผมจะไม่มีวันลืมนายเลย ผมก็จะไม่มีวันลืมนายเหมือนกัน นายจะว่าอะไรไหม ถ้าผมจะบันทึกเรื่องราวของเราทั้งหมดเอาไว้ รวมทั้งนิทานของนายด้วย ตามสบายเลย
เมื่อวันที่เลนหายไปจากจักรวาลนี้ ผมพยายามจะเขียนมัน แต่ผมนึกอะไรที่เกี่ยวกับเขาไม่ออกเลย เลยเขียนค้างไว้แค่ชื่อเรื่อง นายตั้งชื่อเรื่องว่ายังไง 7 วันก่อนวาเลนไทน์ น่าสนใจดีนี่7 วันก่อนวาเลนไทน์ แค่ 7 วัน แต่เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผมเยอะเหลือเกิน บทเรียนชีวิตที่โคตรมีค่า ผมดีใจด้วยนะ นายทำให้คนที่เอาแต่ใจ คิดถึงแต่ตัวเอง แต่ไม่เคยเห็นความผิดของตัวเองเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ นายน่าจะได้รางวัลจากสวรรค์มากนะ นายเปลี่ยนไป แค่นี้ก็เป็นรางวัลสำหรับผมแล้ว ไม่มีนาย ผมคงเหงาหน้าดู ชีวิตนายต้องเดินต่อไป นายจะได้เจอใครต่อใครอีกเยอะแยะ แต่จะมีใครที่หวังดีกับผมเหมือนนายอีกไหมนะ อิว เจ้ามนุษย์เอ้ยติดใจปีศาจอย่างข้าแล้วล่ะสิ นี่นายกบเกลื่อนนี่หว่า ผมกบเกลื่อนอะไร นายกบเกลื่อนมาตลอด นายฝืนความรู้สึกทุกครั้งที่ผมขอให้นายลบใครออกไป นายอยากให้ผมคิดได้ แต่ผมก็ไม่สำนึกสักที ผมรู้ ว่านายทรมาน แต่นายก็คิดได้แล้วนี่ไง ผมมีความสุขแล้ว จริงเหรอ จริง แล้วเรื่องแม่น้ำวิปโยคนั่นล่ะ ที่นายเล่าว่าไม่มีใครข้ามกลับมาได้ นายไม่อยากข้ามกลับมาอีกครั้งเหรอ มันเป็นไปไม่ได้หรอก แม้แต่ในตำนานยังบอกเลยว่ามีแต่วีรบุรุษเท่านั้น ที่จะกลับมา ผมนี่ไง คนธรรมดา ค่อนข้างจะกระจอกเฮงซวยซะด้วย ผมยังกลับมาได้เลย อันที่จริง ผมต้องขอบคุณเขาคนนั้นตั้งหากที่ช่วยให้ผมกลับมา ผมเป็นหนี้บุญคุณเขานะเนี่ย เขาคงไม่อยากให้นายทำอย่างนั้นอีก ผมจะไม่ทำอย่างนั้นอีก และผมก็ไม่อยากให้เขาทำอย่างนั้นเหมือนกัน คิว ครับ นายเคยบอกว่า นายมาจากอดีต ส่วนผมคืออนาคตของนาย ใช่ ทำไมหรอ อดีตกับอนาคตมันอยู่ตรงไหนหรอ เส้นเวลาของอนาคตมันรออยู่ข้างหน้า เส้นเวลาของอดีตอยู่ข้างหลัง แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ปัจจุบันใช่ไหม ตอบยาก บางทีมันอาจซ้อนกันอยู่ก็ได้นะ เส้นอดีตกับเส้นอนาคต เวลาเป็นเรื่องสมมุติอะจริงๆแล้วเราอาจมีแต่ปัจจุบัน เสียดายนะที่ผมเรียนศิลปะ ผมคงไม่มีวันเข้าใจเรื่องพวกนี้ อย่าลืมสิ นักวิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้ทุกอย่างเลย แล้วเขาทำยังไง หาต่อไป หรือไม่ก็ยอมรับมัน แล้วอยู่ไปอย่างนี้ ยอมรับความไม่ชัดเจนนี่น่ะเหรอ กฎแห่งความไม่แน่นอนอะใกล้เที่ยงคืนแล้ว ผมอธิษฐานได้อีกครั้งใช่ไหม ครั้งสุดท้าย
ใช่ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้อยากให้เลนกลับมาหาผมอีกแล้ว เขาเจอคนที่เหมาะกับเขามากกว่าผมแล้ว แต่นายก็ยังอธิษฐานให้ใครหายไปได้อยู่ดี ไม่ผิดกติกานะ ไม่ผิด เหลือเวลาอีกนิดหน่อย ขอให้นายเที่ยวให้สนุกนะพรุ่งนี้ ผมยังไม่ได้จัดกระเป๋าเลย ยังทัน นายไม่ได้เดินทางแต่เช้านี่ จำได้ซะด้วย จริงๆนะ ถ้านายไปด้วยก็คงดี แต่นายคงเบื่อหิมะแล้วใช่ไหม ไม่หรอก เล่นหิมะเพื่อผมด้วยก็แล้วกัน อิวพอผมอธิษฐานเสร็จ ผมก็จะหลับไปเหมือนเคย แล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้น นายก็จะไม่อยู่แล้วใช่ไหม ก็คงอย่างนั้นนะ ผมไม่ชอบการจากลาเลย ทุกสิ่งคือความไม่แน่นอน แต่การจากลาแน่นอนเสมอ แล้วเราทำใจยอมรับมันได้ยากเหลือเกิน ผมคงคิดถึงนาย รู้สึกดีจัง ที่ได้ยินอย่างนั้น แล้วนายล่ะ จะคิดถึงผมไหม แน่นอน คิดถึงแน่นอน สัญญานะ สัญญา ได้เวลาแล้ว คำอธิษฐานสุดท้ายของผม พร้อมรับคำบัญชา คิว ผมอยากให้นายมีความสุข ไม่ต้องทรมานอีกต่อไป ผมขอให้นายหายไปจากจักรวาลนี้ สัน เราเดินทางผ่านกันมาจากคนละดาวในค่ำคืนเหน็บหนาวเรากลับได้พบกัน จะเป็นเวลาโชคชะตาหรือว่าความไว้วัน ที่พายเธอและฉัน อยู่ด้วยกันที่ตรงนี้ ผ
ำให้ใจสั่นไหวจะหมดไปไหมความเหงาได้สัมผัสผ่านลมหายใจปล่อยให้เราได้ลอยลงไปในนาทีนี้ ความรักประกอบไปด้วยอะไรหลายๆอย่าง ไม่ใช่การครอบครอง คิว ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาอันแสนสั้น เพียงแค่ 7 วัน ความละอายใจยังเป็นรอยแผลอยู่ในใจผม ผมอยากจัดการความรู้สึกบางอย่าง ไม่ให้ค้างคา